สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีบรรจุภัณฑ์เป็นขวดเอสที่ดื่มแล้วนะครับผมจะทำเป็นขวดซึ่งเป็นขวดน้ำหยดนะครับประหยัดน้ำครับในการฝังที่ข้างต้นไม้ครับเป็นวิธีการง่ายๆในการใช้นะครับผมคือเป็นทำกันมานานแล้วครับพวกขวดหยดน้ำเนี่ยคือมันประหยัดได้จริงๆแล้วต้นไม้เจริญเติบโตได้ครับเดี๋ยวจะลองวิธีการดูนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดโค้กนะครับขวดโคคาโคล่า 1.5 ลิตรนะครับผมจะนำขวดพลาสติกนั้นกลับมาทำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผมช่วยในการประหยัดน้ำครับเป็นขวดน้ำหยดครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติก 1.5 ลิตรครับขวดโค้กครับ
นี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับขวดที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว 1.5 ลิตรนะครับผมเป็นขวดลักษณะขวดกลางใหญ่นะครับจะนำตัวนี้มาทำเป็นขวดน้ำหยดระบบน้ำหยดนะครับผมเพื่อไม่ให้ดินแห้งนะครับจะวางไว้ใต้โคนต้นไม้ครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับผม